เซตอัพค่ะ นี่คือปั๊มตู้ปลาขนาดเล็กนะคะ ลูกค้าปรับสปีดลบบวก คือเราเลื่อนปรับระดับได้ค่ะ เราลองเทสงานกันที่ระดับเบาๆก่อนนะคะ เวลาทำความสะอาดค่ะตรงรูพวกนี้ค่ะ ลูกค้าใช้แปรงสีฟันขัดล้างเดือนละครั้งนะคะ สามารถซื้อปั๊มเปลี่ยนได้เองจากร้านตู้ปลาทั่วไปอะค่ะ มันเป็นปั๊มขนาดเล็ก เริ่มแรกก็คือใส่น้ำลงไปในอ่างก่อน ต่อสายยางให้เรียบร้อย เรามีสายยางอะไหล่ให้ลูกค้าด้วยนะคะ ต่อสายยางให้เรียบร้อยแล้วก็วางปั๊มลงไปตรงกลางนำพลาสติกมาครอบที่ปั๊มค่ะ จากนั้นก็นำแผ่นฐานงานวางครอบลงไป จัดบาลานซ์ให้ได้เซนเตอร์นะคะ ตัวนี้เราต่อกันไว้เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้เราปั้นปูนสดชิ้นต่อชิ้นนะคะ ตรงดีเทลสีขาวสีดำเนี่ยเป็นสีในเนื้อเลย ลูกค้าขัดล้างได้สีไม่ถลอกไม่ได้เป็นการเพ้นสีนะคะ ตัวนี้ก็วางลงไปด้านบน เดี๋ยวลองเปิดเทสน้ำกันนะคะ ถ้าน้ำแรงไปเราสามารถปรับน้ำให้เบาลงได้ค่ะ ค่ะอันนี้เราปรับน้ำลงมาให้เบาลงนะคะ ทีนี้เราก็เติมของประดับก็คือก้อนหินเติมลงในอ่างเลยค่ะ แล้วก็เราจะมีต้นไม้กิ่งไม้ปลอมเล็กๆแถมให้ เรียบร้อยค่ะ